คุณสมบัติการเลี้ยวเบนของคลื่นการเลี้ยวเบนของคลื่นเป็นปรากฏการณ์ที่คลื่นสามารถแผ่จากขอบของสิ่งกีดขวางไปทางด้านหลังของสิ่งกีดขวางถ้าทำให้สิ่งกีดขวางเป็นช่องเล็กๆจะสามารถสังเกตการเลี้ยวเบนของคลื่นได้ชัดเจนเรียกช่องเปิดเล็กๆนี้ว่าสลิตการเลี้ยวเบนจะมีลักษณะคือความถี่คงที่ความยาวคลื่นอัตราเร็วคลื่นคงที่ความเร็วคลื่นเปลี่ยนแปลงเพราะทิศทางของคลื่นเปลี่ยนแปลงและแอมพลิจูดของคลื่นส่วนที่เลี้ยวเบนมีขนาดลดลง A ลดลงนั่นคือพลังงานของคลื่นส่วนบริเวณที่เกิดการเลี้ยวเบนก็จะลดลงลักษณะการเลี้ยวเบนของคลื่นมีดังนี้เมื่อคลื่นหน้าตรงหรือคลื่นวงกลมผ่านช่องแคบที่มีความกว้างน้อยกว่าความยาวคลื่นจะมีคลื่นแผ่ออกจากช่องแคบมีหน้าคลื่นเป็นรูปวงกลมเมื่อคลื่นเคลื่อนที่ผ่านช่องที่มีความกว้างมากกว่าความยาวคลื่นคลื่นที่เบนออกจะมีหน้าคลื่นตรงบริเวณส่วนกลางแต่ตรงขอบทั้งสองข้างจะมีหน้าคลื่นโค้งเบนไปทางด้านหลังสิ่งกีดขวางคลื่นที่มีความถี่ต่ำจะมีการเลี้ยวเบนที่ขอบสิ่งกีดขวางได้มากกว่าคลื่นที่มีความถี่สูงเมื่อคลื่นผ่านช่องแคบที่โตกว่าความยาวคลื่นคลื่นที่ผ่านไปด้านหลังจะเกิดแนวบับขึ้นแต่ช่องที่เล็กกว่าความยาวคลื่นจะไม่มีแนวบับเกิดขึ้นการเลี้ยวเบนของคลื่นอธิบายได้โดยหลักของฮอยเกนกล่าวว่าแต่ละจุดบนหน้าคลื่นถือได้ว่าเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นใหม่ที่ให้กำเนิดคลื่นซึ่งเคลื่อนที่ออกไปทุกทิศทางด้วยอัตราเร็วเท่ากับอัตราเร็วของคลื่นเดิมนั้นการเลี้ยวเบนผ่านสลิตเดี่ยวถ้า d มากกว่าหรือเท่ากับความยาวคลื่นจะไม่เกิดแนวโน้ตแสดงว่าการเลี้ยวเบนเด่นชัดแต่ถ้า d มากกว่าความยาวคลื่นจะเกิดแนวโน้ตขึ้นรอบจุดกึ่งกลางของช่องเปิดโดยที่ d คูณด้วยไซน์ซีตาจะเท่ากับ n คูณด้วยความยาวคลื่นเมื่อ n เท่ากับจำนวนใดๆ